อบคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่ครับเชื่อแน่นอนว่าพระพรของพระเจ้าจะมีเต็มล้นในชีวิตของท่านทั้งหลายถึงแม้ท่านทั้งหลายจะเผชิญวิกฤตถึงแม้ท่านทั้งหลายจะเผชิญกับพระพรมากมายถึงแม้ท่านทั้งหลายจะรับพระพรจากพระเจ้าเต็มล้นในชีวิตในครอบครัวในคริสตจักรในชุมชนของท่านเราขอบคุณพระเจ้าเสมอครับเช้าวันนี้พระพร of the day นำพระวจนะของพระเจ้าที่จะหนุนใจให้ท่านทั้งหลายอดทนรอคอยองค์ผู้เป็นเจ้าด้วยกันนะครับจากพระธรรมยากอบบทที่5ข้อที่7ข้อที่8ครับยากอบบทที่5ข้อที่7ข้อที่8พระคำของพระเจ้าได้หนุนใจเราและบอกกับเราดังนี้ว่าเพราะฉะนั้นพี่น้องเอ๋ยจงอดทนจนกว่าองค์ผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาดูสิชาวนายังรอคอยพืชผลอันล้ำค่าที่จะได้จากแผ่นดินอดทนรอคอยจนกว่าฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดูจะมาท่านทั้งหลายก็ต้องอดทนอย่างนั้นจงทำใจให้ดีไว้เพราะการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าใกล้เข้ามาแล้วขอบคุณพระเจ้าครับนี่เป็นการเตือนจากพระวจนะของพระเจ้าและในขณะเดียวกันเป็นคำหนุนใจให้กำลังใจเรารับการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าช่วงนี้หลายๆคริสตจักรหลายๆชุมชนกำลังเตรียมสำหรับการรับเสด็จองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเชื่อแน่นอนว่าพระพรของพระเจ้าเต็มล้นกับพี่น้องอย่างแน่นอนครับแต่ในขณะเดียวกันชีวิตของเราพระวจนะของพระเจ้าบอกกับเราเสมอว่าเมื่อเราเตรียมรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในชีวิตของเราแล้วเราก็ต้องเตรียมรับเสด็จการกลับมาครั้งที่2ของพระองค์ด้วยเช่นกันพระคัมภีร์เลยบอกว่าให้เราอดทนรอคอยกันกลับมาครั้งที่2ของพระองค์พระธรรมยากอบได้หนุนใจเราให้เราอดทนให้เราอธิษฐานให้เราเฝ้ารอคอยพระเยซูเคยยกตัวอย่างหญิงพรหมจารี10คน5คนเตรียมน้ำมันอย่างดีและมีน้ำมันสำรองด้วยอีก5คนก็เตรียมน้ำมันอย่างดีเช่นกันแต่ไม่มีน้ำมันสำรองรอช้านานไม่รู้มาเมื่อไหร่เจ้าบ่าวมาเมื่อไหร่ไม่ทราบแต่สุดท้ายเป็นไงครับเมื่อถึงเวลาเจ้าบ่าวมา5คนที่เตรียมอย่างดีนั้นพร้อมกับมีน้ำมันสำรองนั้นเมื่อตะเกียงจะมอดเติมน้ำมันสำรองเข้าไปได้อยู่ต่อได้แต่5คนที่มีน้ำมันอย่างดีเหมือนกันแต่ว่าไม่เตรียมน้ำมันสำรองพอถึงเวลาเจ้าบ่าวมาไฟก็มอดโอกาสก็หมดสิ้นขอบคุณพระเจ้าครับคือการอดทนรอคอยในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ก็เช่นกันพระธรรมยากอบได้ยกตัวอย่างชาวนาที่รอคอยพืชผลอันล้ำค่าของเขาที่จะได้จากแผ่นดินรอฝนตกปลายฤดูรอฝนตกชุบปลายฤดูฝนตกต้นฤดูด้วยรออย่างใจจดใจจ่อเพราะอะไรครับเมื่อเขาลงทุนในการปลูกพืชผลแล้วเขาก็หวังที่จะได้ผลขอบคุณพระเจ้าครับเราทั้งหลายก็เช่นกันครับเมื่อเรารับการรอคอยรับการได้รับพระพรจากพระเจ้าแล้วเราก็จะรับการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าให้เรารอคอยการกลับมาครั้งที่2ของพระองค์ผู้เขียนพระธรรมยากอบก็เลยบอกว่าท่านทั้งหลายก็ต้องอดทนอย่างนั้นเหมือนที่ชาวนาอดทนเตรียมพร้อมให้เหมือนกับหญิงพรหมจารีนั้นด้วย5คนที่มีน้ำมันและมีน้ำมันสำรองชาวนาเตรียมทุกอย่างทำทุกอย่างรอฝนตกต้นฤดูรอฝนชุกปลายฤดูที่จะมาเพื่อจะได้ผลแห่งพื้นดินที่เขาจัดเตรียมที่เขาทำอยู่ขอบคุณพระเจ้าครับนี่คือบทเรียนนี่คือตัวอย่างพระเยซูได้บอกชัดเจนครับแล้วก็ผู้เขียนพระธรรมยากอบก็บอกชัดเจนครับทั้งหลายก็ต้องอดทนอย่างนั้นด้วยจงทำใจให้ดีไว้เมื่อการเสด็จมาของพระองค์นั้นใกล้เข้ามาแล้วเตรียมชีวิตครับผมอาจจะใช้คำว่าเราไปโบสถ์แค่วันอาทิตย์อย่างเดียวไม่พอครับเราต้องอ่านพระวจนะของพระเจ้าทุกวันเพื่อมีน้ำมันสำรองด้วยเราต้องใคร่ควรพระวจนะของพระเจ้าทุกวันเพื่อมีน้ำมันสำรองด้วยเราต้องมีพระวจนะของพระองค์ที่เราจะอ่านจะศึกษาทุกวันเพื่อเราจะมีความอดทนรอคอยการกลับมาของพระองค์เหมือนชาวนารอฝนในต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดูด้วยขอพระเจ้าเมตตาครับเราไม่รู้ว่าพระเยซูคริสต์จะกลับมาครั้งที่2เมื่อไหร่แต่วันนี้เราเตรียมชีวิตของเราที่จะรับเสด็จวันคริสต์มาสเราจะเตรียมชีวิตของเราตลอดไปด้วยทุกๆวันด้วยพระวจนะของพระองค์ในการอ่านด้วยการไข้ครวญ
ขอพระเจ้าเมตตาครับที่เราจะมีกำลังขึ้นที่จะพร้อมติดตามพระองค์ด้วยกันเตรียมชีวิตของเราเสมอรับการกลับมาของพระองค์เราอธิษฐานด้วยกันนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่คำนึงใจขอบคุณพระองค์สำหรับแบบอย่างตัวอย่างที่พระองค์ได้ทรงมอบให้กับข้าพเจ้าทั้งหลายผ่านพระวจนะของพระองค์พระบิดาเจ้าใช้ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อเตรียมพร้อมการรับเสด็จของพระองค์ทุกวันพระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์มอบพี่น้องของข้าพเจ้าทั้งหลายทุกคนไว้กับองค์ผู้เป็นเจ้าเพื่อจะรับการทรงนำการอวยพรจากพระองค์ทั้งสิ้นขอบคุณพระองค์เช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ